หลังบ้านว่าหอมลมวอยๆอยใกล้หน้าหนาวแล้วครับกลับมาหน่อยสีนินยามวันว่างไม่ได้ไปกกอกมองไปด้านหลังทุ่งนาแล้วก็สระน้ำที่ทำเพิงพักขึ้นมาใหม่นะครับสระน้ำหลังบ้านแล้วครับกับสุนัขสองตัวจอมยุ่งที่เลี้ยงไว้ออกลูกดกเต็มบ้านเต็มเมือง โอ้สระน้ำซึ่งจะปรับปรุงแต่งใหม่นะครับผมหญ้าเยอะก็ตัดไปแล้วแต่เศษหญ้าก็ยังเหลืออยู่เต็มสระน้ำอยู่ทุ่งนาหลังบ้านหลังสระน้ำนะครับผมก็ข้าวกำลังเขียวขจียังไม่ได้เกี่ยวบางตะกร้าหมายว่าได้นอกบางไฮหน้าก็ยังเหลืองอยู่ครับผมเป็นข้าวดอมั้งก็เหลืองนี่แล้วมองก็ยังเขียวอยู่นี่แหละครับผมสภาพทุ่งนาหลังบ้านบ่าวหอมสุริยันเจ้าสองตัวนี่ฉันออกจากบ้านไม่ได้เลยครับผมตามติดไปทุกที่จะไปถ่ายที่ไหนก็ตามไปแล้วครับเจ้าบูบูกับเจ้ามิมี่ตัวผู้ตัวเมียคู่ตุนังอันประจำบ้านนี่คือสระน้ำล่ะครับกับต้นตาลเดี่ยวสูงโบเดอยู่หลังบ้านกลัวแต่ลมพัดแรงกลัวมันจะโค่นทับบ้านดินมันออกจะลมๆหน่อยนะครับมีอะไรแล้วจะบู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 โอ้เงาต้นตาลอยู่กลางสายน้ำก็สวยดีหันไปน้องฝากฝั่งหลังบ้านนะครับที่ทำเพิงขึ้นมาใหม่โอ้ยมันก็ยุกกระยิกกันขากล้อง ทำซุ้มจะทำไปที่ให้ผมโดดน้ำเล่นตอนเย็นๆแหละครับทำเพิงลงมาเมื่อก่อนรกมากเหลือแต่จะมีงูแต่วันนี้ก็สะดวกสบายขึ้นแล้วผมเอาแกลลอนน้ำมาไว้ที่สระเพื่อจะไว้เป็นทุนสำหรับเวลาว่ายน้ำแล้วเหนื่อยผมก็ข้างก็คือทุ่งนาที่ผมหว่านข้าวปีนี้ทำนาหว่านนะครับเพราะว่าไม่มีเวลาจะมาปักดำก็เลยทำนาหว่านตรงนี้ข้าวแล้วไม่ค่อยสวยยากขึ้นผสมผสานกันเต็มเลยนี่คือทุ่งนาข้าวกำลังต้านลมกำลังช่วงลมหนาวเข้ามานะครับข้าวก็เป็นเมล็ดแต่ยังไม่แก่เต็มที่นะครับผมคงอีกสัปดาห์หน้าก็คงจะได้เกี่ยวแล้วตรงนี้เป็นข้าวนาดำนะครับผมก็ดูสวยเท่ากันดีเพราะว่าใส่ปุ๋ย ต้นตาลก็ยังลอยเด่นเป็นสง่าสวยงามกับบรรยากาศหลังบ้านดองงอมนะครับเจ้าบูบูกับเจ้ามิมี่ลงลุยในป่าต้นข้าวแล้วช่วงเดือนพฤศจิกาธันวานี้ฝนจะลงแรงปีที่แล้วก็น้ำท่วมนะครับผมแต่ว่าข้าวตรงโน้นตรงเลยเจ้าบูบูไปนะมันท่วมไม่นานนะเป็นน้ำหลากฝั่งโน้นเป็นห้วยแล้วครับผมฝั่งที่เป็นต้นไม้เป็นห้วยน้อยเขาเรียกนะครับผมน้ำจะท่วมเต็มหมดแล้วครับตรงเลยเจ้าบูบูไปนิดหนึ่งตอนนี้ข้าวกำลังเขียวขจีอยู่ครับผมท้องฟ้ายามเย็นหน่อยนะครับผมบ่าย3-4 โมงภาพอาจจะย้อนแสงแต่ก็เป็นวิวทิวทัศน์ที่สวยงามแปลกประหลาดของบ่อน้ำบ่องอมนะครับจะให้ดูบรรยากาศสภาพท้องทุ่งนากับสระน้ำหลังบ้านที่เก็บเอาไว้เป็นที่พักผ่อนหย่อนใจแล้วครับมาแล้วเจ้ามิมี่อ้าวเจ้าบูบูวิ่งไปรับอะไรก็หยอกกันอย่างนี้แหละ จนมีลูกมีเต้าด้วยกันก็ยังหยอกกันเหมือนเดิมทะเลาะนั่นเป็นเรื่องประจำของมันเลยครับบ่าวหอมจะลงเล่นน้ำตอนเย็นๆแล้วครับผมจะโดดตูมตามแถวๆนี้แหละอ้าวเจ้าบ่าวลงเล่นน้ำซะแล้วเดี๋ยวไปเล่นน้ำอาบน้ำตอนเย็นสักหน่อยนะครับจะหันกล้องตัวนั้นนะจะหันกล้องตัวนั้นโ Đấy là bên này nè. Rất có 10 mét rồi này. Hoa lan. Hùng rút ra